บรรยากาศฝนตกนะคะมาให้ชมให้เพื่อนๆชมกันนะคะฝนตกมานี่3 วัน 3 คืนแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินนะคะ แม่ชีวิตนี้แสนจะสบายจริงเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้เอาบรรยากาศฝนตกบ้านๆมาให้ชมกันนะคะเพื่อนๆมีต้นกล้วยสวนผักต้นไผ่สารพัดต้นนะคะเบื่อมากเลยค่ะไม่ได้ออกไปไหน2 วัน 3 วันละตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกนะคะหยุดได้แป๊บเดียวก็ตกอีกอะค่ะเหมือนพายุจะเข้านะคะเนี่ยคนก็เงียบกิ๊บนะคะไม่มีใครพลุกพล่านเลยเพราะฝนตกนะคะบ้านใครบ้านมันกินแล้วก็นอนเหมือนเรานี่ละมั้ง ผักจะตายไหมคะเนี่ยสวนผักนะคะเนี่ยปลูกสารพัดผักเลยมีมะเขือมีผักชีนะคะผักกาดใบแมงลักกลัวมันจะตายเนาะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเงี้ยไม่ได้หยุดไม่หย่อนอากาศดีค่ะอากาศเย็นสบายมะเขือเทศนะคะมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะลูกดกมากคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาทักทายเพื่อนๆเนาะเก็บบรรยากาศฝนตกไม่ให้เพื่อนๆได้ชมกันคิดถึงเพื่อนๆด้วยนะคะไม่มีคลิปลงเนาะพอดีฝนตกครึ้มนะคะจะมืดหน่อยนะคะฟ้าครึ้มเนาะเงียบสงัดนะคะไม่มีใครพลุกพล่านไม่มีคนแม้แต่คนเดียวนะนี่จะเป็นต้นละมุดนะคะต้นละมุดมีอยู่3 ต้นนะคะเป็นลูกแล้วนะคะต้นละมุดเนี่ยบรรยากาศบ้านๆนะคะบ้านนอกสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย